สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed โครโมโซมคือตัวถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของเซลล์และการแบ่งเซลล์ที่มีอยู่ด้วยกันหลากหลายล้านเซลล์ในร่างกายของคนเราและในแต่ละเซลล์จะมียีนและ DNA ของมนุษย์จะมีโครโมโซม23 คู่ 46 แท่งแบ่งเป็นโครโมโซมร่างกายที่เรียกว่าออโตโซม22 คู่และอีก1คู่คือโครโมโซมเพศลักษณะของโครโมโซม23 คู่ 46 แท่งเป็นโครโมโซมปกติของมนุษย์ซึ่ง22 คู่ก็คือโครโมโซมร่างกายที่มีลักษณะเหมือนกันทั้งหญิงและชายส่วนคู่ที่23คือโครโมโซมเพศโดยเพศชายจะมีโครโมโซม X และ Y อย่างละ1ชุดเรียกว่า XY เพศหญิงจะมีโครโมโซม X 2ชุดเรียกว่า XX โครโมโซมทำหน้าที่อะไรและส่งผลอย่างไรกับร่างกายมนุษย์โครโมโซมร่างกายออโตโซมทำหน้าที่ในการกำหนดลักษณะทางพันธุกรรมและลักษณะทางกายภาพต่างๆเช่นสีตาสีผิวลักษณะเส้นผมส่วนสูงรูปร่างหน้าตายกเว้นเรื่องเพศอย่างเดียวที่ไม่ได้อยู่ในขอบเขตหน้าที่ของออโตโซมโครโมโซมเพศทำหน้าที่ในการกำหนดลักษณะเพศถ้าเพศหญิงจะมีลักษณะโครโมโซมที่เหมือนกันคือ XX ถ้าเพศชายจะมีลักษณะโครโมโซมคนละชุดคือ XY ส่วนประกอบของโครโมโซมประกอบด้วยโปรตีนหลายชนิดและ DNAโดยส่วนใหญ่จะเป็นฮิสโทนโปรตีนและนอนฮิสโทนโปรตีนอย่างละเท่ากัน โดยฮิสโทนโปรตีนจะคอยจับเกาะติดอยู่กับ DNA ส่วนนอนฮิสโทนจะทำหน้าที่ต่างกัน เช่น บางชนิดทำหน้าที่หดตัวบางชนิดของ DNA ขณะที่บางชนิดทำหน้าที่ในการจำลองตัว DNA โครโมโซมถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูกได้อย่างไรโครโมโซมแต่ละชุดจะได้รับการถ่ายทอดจากพ่อและแม่โดยลูกก็จะได้รับโครโมโซมชุดหนึ่งมาจากครอบครัวของแม่และอีกชุดหนึ่งได้มาจากครอบครัวของพ่อซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนพ่อและมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนแม่เพราะต่างได้รับโครโมโซมคนละ1ชุดจากของพ่อและแม่รู้ไหมว่าพ่อคือคนที่กำหนดเพศของลูกเป็นเพราะว่าไข่ที่ตกออกจากรังไข่ของแม่จะมีโครโมโซม X แต่อสุจิของพ่อจะแยกแตกต่างไปอสุจิบางตัวมีโครโมโซม X ขณะที่อีกหลายตัวเป็นโครโมโซม Yถ้าหากอสุจิมีโครโมโซม X ไปทำการปฏิสนธิกับไข่ซึ่งเป็นโครโมโซม X อยู่แล้วก็จะได้ลูกหญิงหากอสุจิมีโครโมโซม Y ไปทำการปฏิสนธิกับไข่ซึ่งมีโครโมโซม X อยู่แล้วก็จะได้ลูกชายถ้าโครโมโซมผิดปกติเกินไปหรือขาดไปจะส่งผลต่อลูกให้เป็นโรคทางพันธุกรรมซึ่งเหตุการณ์นี้เห็นกันอยู่บ่อยๆในสังคมเช่นโรคปากแหว่งเพดานโหวสมองโตแขนขาลีบพัฒนาการสมองช้าออทิสติกทาลัสซีเมียและอื่นๆอีกมากมาย DNA คือสายพันธุ์ที่มีอยู่ในสิ่งที่มีชีวิตเกือบทุกชนิดทั้งคนพืชและสัตว์มีลักษณะเป็นสายบิดเกลียวคล้ายคู่บันไดโดย DNA จะทำหน้าที่เก็บรวบรวมข้อมูลทางพันธุกรรมเอาไว้เพื่อเก็บรักษาและถ่ายทอดรหัสพันธุกรรมของเผ่าพันธุ์ทำให้เราสามารถถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งจีนเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ทำหน้าที่เป็นตัวกำหนดการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งตั้งแต่ลักษณะทางกายภาพเช่นส่วนสูงเตี้ยอ้วนผอมรูปร่างสีผิวดำขาวสีตาเส้นผมไปจนถึงลักษณะนิสัยใจคอด้วย
เช่นเป็นคนใจเย็นขยันอดทนอารมณ์ดีอารมณ์เสียขี้โมโหนิสัยดีนิสัยเลวคาดว่าในร่างกายมนุษย์อาจมียีนอยู่ราวๆ20,000 ถึง 25,000 ยีนดังนั้นก่อนการแต่งงานจำเป็นต้องสืบประวัติครอบครัวของทั้งสองฝ่ายให้ดีเสียก่อนจะได้ไม่เสียใจในภายหลังเพราะว่าลูกของท่านจะได้รับการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมจากทั้งสองครอบครัวซึ่งจะมีทั้งยีนด้อยยีนเด่นมีเรื่องราวถึงการถ่ายทอดพันธุกรรมด้านเลวจากรุ่นสู่รุ่นยังคงเป็นเรื่องจริงที่เห็นในเวลานี้ถ่ายทอดกันมา5รุ่นแล้วดังจะเล่าดังต่อไปนี้คือรุ่นที่1ทวดเลวของครอบครัวหนึ่งมีนิสัยขี้เกียจติดเหล้าเมายาจอมวางแผนรูปร่างผอมดำแต่ทำงานเอาหน้าเอาเปรียบคนทำงานด้วยกันคิดสบายทางลัดโดยไปสมัครงานทำงานเป็นคนสวนในสวนผลไม้เศรษฐีครอบครัวหนึ่งซึ่งครอบครัวนี้สามีภรรยารักใคร่ปรองดองกันอย่างดีมีลูกชายหญิง9 คนสามีภรรยาช่วยกันทำมาหากินจนกลายเป็นเศรษฐีและเป็นคนใจดีต่อลูกจ้างตัวสามีต้องหมุนเวียนไปดูแลสวนหลายที่ไปครั้งละ 2-3 วันมีบางครั้งที่ลูกโตแล้วก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัวกันหมดเหลือแต่เพียงตัวภรรยาอยู่ดูแลคนงานที่สวนที่บ้านของตนกับลูกสาวคนโตและลูกคนเล็กที่ยังไม่มีครอบครัวแต่เธอก็ได้แบ่งมรดกทั้งหมดให้กับลูกทุกคนไปเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงสวนและบ้านที่เธออยู่กับสมบัติอีกเล็กน้อยเพราะถือว่าเธอยังค้าขายผลไม้มีเงินหมุนเวียนอยู่แล้วทุกวันคนงานเลวคนนี้เข้ามาทำงานได้3 วันเท่านั้นก็รู้ถึงการไปเฝ้าสวนของสามีเธอวันหนึ่งมันย่องขึ้นบ้านไปข่มขืนภรรยาเจ้าของสวนคืนที่2มันย่องไปข่มขืนลูกสาวคนโตคืนที่3มันย่องไปข่มขืนลูกสาวคนเล็กโดย3 คนแม่ลูกต่างไม่กล้าพูดเรื่องที่เกิดขึ้นอับอายชาวบ้านและต่างไม่รู้ว่าเป็นคนงานคนเลวคนเดียวกันที่เป็นพญาเทครัวเลยจนผ่านมาได้1 เดือน3 คนแม่ลูกตั้งท้องพร้อมกันเรื่องทั้งหมดจึงแดงขึ้นว่ามีพ่อเป็นคนเดียวกันเป็นคนงานเลวขี้เหล้านั่นหมายความว่าจะตกถังข้าวสารไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตพอสามีเจ้าของสวนรู้ว่าภรรยาตั้งท้องเขาจึงอยากขาดทันทีเพราะเขาทำหมันมาตั้งหลาย10 ปีแล้วจะท้องได้อย่างไรและเขาก็ออกจากบ้านไปเลยไปมีครอบครัวใหม่คนงานเลวมันไม่รู้หรอกว่าสมบัตินั้นถูกแบ่งไปหมดแล้วพอสามีเจ้าของสวนไปแล้วมันคิดว่ามันจะสบายทั้งชาติเพราะมีผู้หญิง3 คนมาหาเลี้ยงมันแต่เรื่องไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะคนที่เป็นแม่มีแค่สวนกับบ้าน1 หลังเท่านั้นและก็ค่อยๆขายกินเธอเสียใจมากประชดชีวิตเลิกทำมาค้าขายดื่มเหล้าเมายากันทั้งบ้านไม่สามารถทำการค้าได้อีกต่อไปจึงค่อยๆขายสมบัติกินหมดไปสุดท้ายคนที่เป็นแม่คลอดลูกสาว1 คนตัวดำเหมือนคนงานเลวไม่มีผิดเพี้ยนส่วนลูกสาวคนโตคลอดลูกแฝดชาย1ดำเหมือนพ่อหญิง1ขาวเหมือนแม่หนีออกจากบ้านไปเลยไม่สามารถทนต่อสภาพ4 คนผัวเมียเดียวกันและขี้เหล้าอีกต่างหากไม่ยอมทำมาหากินและลูกสาวคนเล็กมีลูกกับคนงานเลว6 คนชาย4หญิง2ชายผิวดำ4หญิง2 คนผิวขาวขายสมบัติมากินเหล้าเมาจนหมดตัวสุดท้ายไปเช่าบ้านคนงานของตัวเองจนตายต่อมารุ่นที่2กล่าวถึงลูกสาวที่เกิดจากภรรยาเจ้าของสวนมีรูปร่างผอมดำดื่มเหล้าติดการพนันนิสัยที่โกงชาวบ้านโกหกกลมหลอกลวงเงินทองชาวบ้านยืมแล้วไม่ใช้คืนเธอเข้าออกบ่อนการพนันได้สามีเป็นนักเล่นในบ่อนมีลูก9 คนชาย4หญิง5ลูกผิวดำ8 คนผิวขาวแค่คนเดียวกล่าวถึงลูกสาวคนโตของเจ้าของสวนมีลูกชายดำ1 คนนิสัยขี้เกียจทำงานเหมือนพ่อไม่มีผิดเพี้ยน
ซึ่งจอมวางแผนเกาะเมียกินให้เมียหาเลี้ยงแถมเจ้าชู้อีกต่างหากตัวลูกชายของเขามีลูกอีก3 คนลูกสาวพิการเป็นออทิสติกตายตอน8 ขวบลูกสาวคนสุดท้องก็ผูกคอตายลูกชายก็ตายในคุกส่วนลูกสาวของเธอทำงานตามผับบาร์มีลูกชาย2ลูกสาว2ผิวดำ2ผิวขาว2มีลูกสาว1 คนที่มีการศึกษาดีเอาตัวรอดหลุดพ้นจากวงจรวิบัตินี้ลูกชาย2 คนเข้าออกคุกจนตายลูกสาวอีกคนเป็นผู้หญิงขายบริการนี่คือรุ่นที่2กล่าวถึงลูกสาวคนเล็กมีลูกชาย4 คนดำลูกสาว2 คนขาวทั้งหมดก็ติดเหล้าเล่นการพนันเกาะเมียกินลูกสาวดีหน่อยเป็นข้าราชการแต่ก็โชคร้ายกรรมมันตามสนองที่ทวดของเธอทำไว้มีสามีเป็นข้าราชการเหมือนกันแต่ติดเหล้าและเจ้าชู้ไม่รับผิดชอบครอบครัวรุ่นที่3คือรุ่นหลานของชายคนเลวนี้หลานทุกคนได้รับการถ่ายทอดพันธุกรรมที่ติดเหล้าเหมือนกันหมดเล่นการพนันและเจ้าชู้ไม่มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นโสเภณีขายบริการต่อมารุ่นที่4รุ่นเหลนของชายคนงานเลวคนนี้ก็ไม่ต่างกันเลยติดเหล้าเล่นการพนันขี้เกียจทำงานสุจริตเดินเส้นทางมิจฉาชีพเข้าออกคุกจนไปตายอยู่ในคุกรุ่นที่5เป็นรุ่นโหลนของคนงานเลวก็เช่นเดิมไม่ต่างจากรุ่นก่อนๆใจดำเห็นแก่ตัวติดเหล้าติดการพนันขี้เกียจทำงานติดคุกติดตารางสรุปได้ว่าสายเลือดต้นตระกูลเลวก็จะถ่ายทอดพันธุกรรมเลวไม่รู้จักจบสิ้นจากรุ่นสู่รุ่นทุกรุ่นเป็นลูกหลานของคนงานเลวที่ไม่ยอมทำมาหากินเลี้ยงชีพยากจนข้นแค้นไม่มีคนไหนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยแม้แต่คนเดียวและทุกรุ่นรับกรรมที่ทวดมันทำไว้คือทำให้เขาบ้านแตกเสียแหลกขาดทุกคนไม่มีลูกหลานเหลนโหลนคนใดที่มีครอบครัวอุดมสมบูรณ์อยู่พร้อมหน้าพร้อมตามีแต่เป็นครอบครัวที่แตกแยกสามีภรรยาเลิกกันทิ้งลูกให้ฝ่ายลูกหลานตัวเองต้องรับผิดชอบเองและลูกหลานของมันเองก็ติดเหล้าติดการพนันมันเป็นการสืบทอดทางพันธุกรรมโดยอัตโนมัติซึ่งก็ไม่รู้ว่าตระกูลนี้เป็นตระกูลขี้เมาและขี้เกียจขี้โกงอีกต่างหากไปทวดของมันไปทำลายทรัพย์สินทำลายครอบครัวดีๆหนึ่งให้บ้านแตกเสียแหลกขาดสุดท้ายลูกหลานเหลนโหลนของคนงานคนนี้ก็ยากจนข้นแค้นทุกคนต้องรับกรรมที่ทวดมันทำไว้มันน่าแปลกจริงๆจงเป็นคนดีมีคุณธรรมเพื่อลูกหลานของท่านจะได้ไม่ต้องลำบากรับกรรมที่ต้นตระกูลเป็นผู้ทำไว้สวัสดีค่ะ